1เนี่ยเดือนสิงหาคมไปนครศรีธรรมราชเขต2นครศรีธรรมราชเขต2ทราบเนาะอยู่ใช่ไหมครับนครศรีธรรมราชเขต2ไปหมดแล้วครับอยู่เนาะท่านแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์ท่านก็จะไปนครพนมเขต2ถูกไหมครับทราบเนาะท่านทราบกันเองนะผมประกาศนะครับทีนี้สปม.เชียงใหม่เนี่ย34เนี่ยเดือนสิงหาคมจะไปสปม29อุบลราชธานีกุมภาพันธ์จะไปชลบุรีเขต1ชลบุรีจดไปด้วยนะตัวเองใครดูใครก็จดไปด้วยครับส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นครั้งแรกคือสิงหานครพนมเขต2จะไปดูราชบุรีเขต2นะครับเดือนสิงหาราชบุรีนะครับนครพนมจะไปนะแล้วเดือนกุมภาพันธ์จะไปนครศรีธรรมราชเขตที่ขายดีที่เห็นนะครับมีนครศรีธรรมราชและเชียงใหม่นะครับวนเยอะมากแล้วก็ศรีสะเกษเขต3นะครับสิงหาคมจะไปดูสุโขทัยเขต1นะกุมภาพันธ์จะไปดูนครศรีธรรมราชเขต2สปม29สิงหาคมจะไปเชียงใหม่และก็กุมภาพันธ์จะไปชลบุรีแล้วก็สปม32บุรีรัมย์นะครับก็จะไปเชียงใหม่กับชลบุรีเหมือนกันภาคกลางชลบุรีจะไปเชียงใหม่มีคนไปเชียงใหม่นะครับแล้วก็ไปศรีสะเกษในเดือนกุมภาศรีสะเกษเขต3นะครับราชบุรีไปเชียงใหม่เหมือนกันในเดือนสิงหาแล้วก็ไปนครศรีธรรมราชในเดือนกุมภาส่วนนครศรีธรรมราชจะไปดูนครพนมเขต2นะครับแล้วก็ไปดูเชียงใหม่ในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็สปม11ไปอุบลในเดือนสิงหาแล้วก็ไปเชียงใหม่ในเดือนกุมภาท่านประสงค์จากนั้นเราไม่ได้ว่าอะไรท่านลองคิดกันดีๆนะครับนะทีนี้ช่วงเดือนเดียวกันในสปมอุบลราชธานีสปมเชียงใหม่ไปอุบลมาเชียงใหม่แล้วทำไมไม่นัดรวมกันแล้วก็คุยกันเองคือสิ่งมุมที่เราเห็นไม่ได้ว่าอะไรนะครับมันเห็นเนี่ยบุรีรัมย์เองเนี่ยแต่บุรีรัมย์เชียงใหม่เขต34ไปสปม29เดือนสิงหาสปม29ไปเชียงใหม่เดือนสิงหาก็ไม่ว่าอะไรนะแต่การไปดูต้องไปดูหลักฐานก็เห็นด้วยต้องจะแตกต่างกันไอ้ที่ท่านพูดเนี่ยเรารู้ใครไปหาใครก่อนเนาะเราก็จะให้คนที่เดินทางเป็นพี่เลี้ยงไปด้วยและตอนสังเสริญก็จะไปเชียงใหม่เดือนสิงหานะครับไหมไปกับสปมไปอุบลกับสปม34นั่นดูเชียงใหม่แล้วก็ไอ้โอ้ทุกคนเชียงใหม่เยอะมากเลยก็จดไว้ก่อนเนาะครับเราก็จะดูแล้วท่านที่อยู่ที่นี่นะครับขอให้น้องคนที่พิมพ์ให้เดินผู้รับผิดชอบเขตเซ็นรับรองหมดมิฉะนั้นจะว่ามีปัญหากับเราอนุญาตตามนี้ก็ขอให้ท่านผู้รับผิดชอบเขตเซ็นรับรองหมายความว่าสปป.สุโขทัยเซ็นรับรองว่าท่านไปนครศรีธรรมราชกับนครพนมอย่างนี้นะครับคนที่อยู่ที่นี่เซ็นรับรองได้เลยครับเขียนชื่อเนาะแล้วก็เซ็นต่อท้ายในผู้รับลงนามไล่เลยครับเขตไหนก็จะรู้เองเขาเองนะครับท่านครับทีนี้งบประมาณผมก็เล่นเต็มที่แล้วครับงบประมาณส่วนงบประมาณนั้นเราจะจัดสรรให้กิจกรรมใดที่เราพิจารณาแล้วว่าเช่นศึกษาดูงานในเดือนมิถุนายนจนถึงสิงหาเราจะโอนให้เต็มกิจกรรมเลยเราพิจารณาตามกิจกรรมนะครับท่านดูงานเดือนสิงหากันยาอะไรแล้วแต่กิจกรรมเราพิจารณานะครับกิจกรรมใดที่ทำช่วงเดือนไม่เกินสิงหากันยาเนี่ยเราอนุญาตเราจะขอโอนฉะนั้นจะไม่ได้โอนว่าโอนครึ่งหนึ่งไม่ใช่เราจะขอดูกิจกรรมทั้งแนวกิจกรรมใดที่มีข้อเช่นวิจัยอาจจะโอนครึ่งเดียวเข้าใจกันนะครับถ้าขอ 60,000 อาจจะโอน 30,000 ถึง 40,000 ก็โอนเข้าใจนะครับฉะนั้นท่านทำแผนให้ถึงนะแล้วทีนี้กิจกรรมใดที่ทำเสร็จภายในกันยาเราบอกว่าให้ต่อจนถึงมีนาปรับเลยนะครับเพราะอย่างไรแล้วเราจะพิจารณากิจกรรมถ้ากิจกรรมนั้นต้องแล้วเสร็จภายในคือตัวดำเนินกิจ
กรรมเนี่ยมันจะมีคู่มืออะไรให้เสร็จภายในเดือนสิงหาเนี่ยเราก็จะพิจารณาให้แต่แนวดำเนินการอาจจะให้ไปเพิ่มกันทีหลังอาจจะทำให้10,000-20,000เพื่อจะทำต่อในเดือนพฤศจิกาอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็จะโอนเพิ่มให้อยู่แล้วก็ใช้หลักการเดียวกันอย่างนี้นะครับตอบตรงกันนะเข้าใจเรื่องงบประมาณนะครับเราจะโอนงบประมาณให้2 ครั้งแรกมากอยู่แล้วครับโดยตามคำนึงถึงกิจกรรมในแต่ละโครงการนั้นดูตามปฏิทินงานถ้าจำเป็นต้องใช้ภายในเดือนสิงหากันยาก็จะโอนไปส่วนกิจกรรมที่ต้องยืดถึงมีนาก็จะการได้เป็นบางส่วนไม่เยอะครับอย่างน้อยก็จะการไว้เป็นถ้าอย่างมากสุดไม่น่าจะเกิน100,000นะครับแต่เขตไหนที่ขอไว้น้อยก็คืออาจจะโอนตามนั้นไปหมดนะครับเพราะว่าอะไรเราอยากดูความต่อเนื่องและการลงดูกรมจะลงเยี่ยมท่านทั้ง10 เขตโดยท่านพิธานเป็นประธานนะครับทั้ง10 เขตเลยก็จะลงดูและไล่ก็คือวิ่งเยี่ยมท่านหมดเลยครับทั้ง10 เขตอาจจะไปภาคไหนเดือนไหนก็แล้วแต่กรมจะแจ้งก่อนนะครับว่าจะไปอย่างไรก็คงไปในประมาณสักกรกฎาคมนะครับเต็มที่เราจะไปประมาณกรกฎาคมนะครับในเดือนนั้นแหละจะไปเกือบหมดเพราะว่าเดือนมิถุนาเราเสวนารอบแล้วทั่วทุกภาคเสวนาก็คือเสวนาสัญจรทุกภาคกับ 3,200 ผู้บริหารนั้นเราก็จะเป็นสเต็ปนะครับท่านให้ท่านโหลดตราของสุจริตไปใช้เขตสุจริตไปใช้เราจะไปดูเขตท่านว่าเขตสุจริตเขตสุจริตนี่แหละครับจะตัวนี้แหละครับถ้าจะไม่ออกก็จะไปดูแล้วก็ไปเยี่ยมกันนะครับงบประมาณไม่ต้องห่วงนะครับเขตใดที่ยังไม่ส่งไปครับงบประมาณมันไม่ตามไปนะครับทีนี้เสร็จเรียบร้อยเขตใดที่ยังไม่ได้เซ็นรับรองครับที่หลังจากคอมเมนต์แล้วปริ้นเซ็นใหม่หมดนะครับเพราะว่าถือปรับใหม่หมดเลยนั้นก็ขอให้หลังจากคอมเมนต์นำเสนอเรียบร้อยแล้วไปปริ้นใหม่นะครับแล้วเย็บให้เรียบร้อยแล้วก็เอามุมไว้กับน้องเขาเลยแล้วก็เรียงเป็นเขตครับเราจะเข้าเล่มหมดเลยนะครับแล้วนำเสนอกรมครั้งนี้ท่านขอชื่นชมท่านด้วยความเคารพได้ใจจริงๆเลยครับท่านครับ1เราไม่ว่ากัน2เราให้กำลังใจกันแล้วเราก็เสนอแนะกันตามสโลแกนที่เราขอกันไว้และยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับก็ขอบคุณท่านมีอะไรจะได้เปลี่ยนเราไหมครับท่านใดอยากจะเสนอแนะเราบ้างมีไหมหรืออยากกลับบ้านกันแล้วครับอันนั้นถ้าไม่มีอะไรสงสัยอะไรไหมครับท่านครับเราเคยพูดอยู่คำหนึ่งว่าก่อนที่ท่านจะกลับเนี่ยครับไหนครับให้ท่านที่เป็นผู้รับผิดชอบท่านเกตครับอยู่ไหมครับอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์ยันยงครับแจกกลับไปแล้วท่านจะทำอะไรใน2 3 4 5จำได้ไหมครับแบบฟอร์มแจกให้ท่านเขตที่รับผิดชอบแจกเลยครับระบายครับเขียนเสร็จกลับได้เลยเขียนแล้วใช่ไหมครับเรื่องที่เขตสบม34นี่ครับให้ท่านรองจะดีท่านเขียนสบม29เนี่ยให้พี่นนท์เขียนแล้วก็เขียนอะไรครับที่34ครับเหลืออะไรเขียนอีกครับนิดหนึ่งข้อ4เขต2ให้ท่านเขียนอยู่เรียบร้อยฉะนั้นในการนี้นะครับก็ขอผมก่อนที่จะดำเนินการที่จะต้องปรับไปทำหน้าที่นะครับก็ขอขอบคุณนะครับสิ่งแรกก็ขอขอบคุณท่านผู้บริหารคือท่านเขตนะครับท่านศรีสะเกษนะครับท่านเขตนครศรีธรรมราชเขต2ท่านอยู่เราและท่านผู้แทนเขตตลอดจนท่านนะครับท่านผอ.กลุ่มท่านรองผอ.เขตท่านเลยนะครับและพอโรงเรียนต่างๆที่เป็นคณะทำงานขอบคุณด้วยความเคารพอย่างยิ่งผิดพลาดประการใดรับรองไม่ดีหรืออาจจะใช้วาจาอะไรที่ไม่ดีก็ขอประทานอภัยท่านด้วยความเคารพนั่นจริงๆและสิ่งอื่นใดก็ขอให้ท่านช่วยปรบมือขอบคุณคณะทำงานด้วยครับท่านครับคณะทำงานเองเนี่ยมีความตั้งใจทำงานผมก็บอกเลยว่าคณะทำงานผมมี49%เป็นส่วนใหญ่และทำมาอยู่กับเราแล้วก็กลายเป็นคณะทำงานที่เป็นเด็กเหมือนกันวิ่งไปวิ่งมานั้นก็ส่วนหนึ่งและที่จะลืมไม่ได้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นคนปฏิบัติเขตต้นแบบขอสัญญากันว่าจะกลับไปขับเคลื่อนเขตให้สู่เป็นเขตสุจริตให้ได้ดังนั้นผมก็ขอขอบคุณและขอท่านตบให้ตัวเองด้วยครับท่านครับก่อน
ที่จะกลับเป็นคำของผมนะครับผมไม่มีอะไรจะให้ท่านวันนี้ท่านก็ได้สตาร์ทไม่หนักขอนะครับโดยการทำโครงการซึ่งก็เป็นพระเรื่องของท่านต่อไปในการนี้นะครับผมจะพูดกับผู้ที่รับผิดชอบโครงการเสมอว่า